น้องถือว่าสุขสันต์วันปีใหม่ปีใหม่ในข้าพเจ้าเองกับมุ่งเมียงน้องสิฝากทั้งบรรดาทานบรรดาแขกมิตรเกียรติตลอดพ่อแม่ประสนทุกวันนะก็มีแต่คำคติเตือนใจเป็นคำคมบ่หรือว่าคำสุภาษิตสิมาเว้าสู่กันฟังสิคิดได้เล็กๆน้อยๆเริ่มต้นกับว่าในนี้ปากท้องบ่ฮู้จักอึดหยาบหน้าฝากบ่ฮู้จักแดดฝนเกิดเป็นคนต้องดุเห็ดจนน้ำออกทั้งหูขนดีกว่าขี้ข้านแล้วยากจนน้ำล้นออกทั้งตาแม่นบ่ล่ะมีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมา